หรืออย่างที่จัดเทียนพรรษาเอาใหม่หรืออย่างการหรือเอาใหม่หรืออย่างที่จัดเทียนพรรษานี้ให้สวยงามก็เป็นสิ่งที่ทำให้เบิกบานได้รับผลบุญในทันทีที่ทำแล้วเห็นว่าดีเห็นว่าน่าดูแล้วก็เมื่อไปวางไว้สวยงามเอาใหม่แล้วก็เมื่อไปวางไว้สวยงามก็เกิดความปิติขึ้นมาคนที่กล่าวพูดถึงความปิติหรือความสุขนั้นภายนอกก็ปิติการที่คนมาเห็นแล้วบอกว่าจัดสวยดีเราก็ปิติเพราะเราเป็นคนจัดสำคัญที่สุดเพราะว่าเราจัดด้วยความตั้งใจความตั้งใจนั้นตั้งใจที่จะทำให้สวยงามให้น่าดูแล้วก็คนเขาก็เห็นว่าน่าดูก็หมายความว่าเขาได้ผลที่ไม่เห็นก็มีแต่ตัวเองเห็นเพราะว่าเราจัดดอกไม้ให้สวยเราไม่รีบจัดจิตใจเราเห็นเพราะว่าเราอิ่มเอาใหม่จิตใจเราเห็นเพราะว่าเราอิ่มเอิบเอาใหม่จิตใจเราเห็นเพราะว่าเราอิ่มเอิบมีความสุขอันนี้เป็นเรื่องของการทำบุญอย่างที่ง่ายๆพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวันพุธที่เอาใหม่พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวันพุธที่5 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2521